ก็กราบสวัสดีแฟนๆโปเกมอนยูไนต์ทุกท่านด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นอโรราคิวคอนนั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยอยากจะเล่นนานแล้วนั่นเองนะซึ่งก็บอกเลยว่าได้เล่นสักทีนะนี่พลังพิเศษผมเอามาเป็นนี่เลยนะสายโจมตีล้วนๆเลยโจมตีพิเศษบวก 16.8 เลยคุณผู้ชมเน้นดาเมจเน้นดาเมจเฉยเลยดาเมจแบบไม่มีส่งติงอะไรเลย เรียกได้ว่าเน้นพลังพิเศษนะก็ถ้าโดนโจมตีเนี่ยจะเจ็บหนักหน่อยโอเคทีมผมเนี่ยจะมีไคริวอโรราคิวคอนพูกูรินคาเมกพูกูรินห้อยเกียรติยศอะไรของแม่งด้วยก็ได้ด้านบนนะแล้วก็มีโซโลอาร์คนั่นเองนะตัวใหม่ครับผมคุณผู้ชมส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีพิกาชูเกงก้าจูไนเปอร์อามาโจและลูคาริโอนั่นเองนะฝ่ายตรงข้ามก็ห้อยเกียรติยศอะไรห้อยเหรียญ2คนเลยนะเหรียญฟ้าด้วยรอบนี้น่าจะตึงนะสำหรับทางด้านอามาโจกับเกงก้าโอเคครับผมคุณผู้ชมมาผงหิมะผมจะเน้นไปที่สายดาเมจล้วนๆเลยนะบอกเลยว่าเน้นไปที่ดาเมจล้วนๆเลยนะครับพลังป้องกันเนี่ยไม่ต้องนะใส่ดาเมจล้วนๆเลยโอเคจะโดนลัดป่ะเนี่ยโอเคครับไม่โดนมาอยู่ในพุ่มหรือเปล่าเปิดประเด็นไปดิไม่อยู่มันเห็นผมแล้วเมื่อกี้ท่านี้ติดสกิลติดตัวติดเมื่อกี้โคตรสวยเลยเอาดิล่วงไปมาดิพิกาชูเลือดเยอะแล้วไงอ่ะแป๊บหนึ่งกูเพิ่มเลือดก่อนโอ้โหเก็บ2 อันเลยเพื่อนเมื่อกี้ไม่ถึงนะดาเมจเราไม่พอด้วยเลือดเราน้อยเกินคือผมไม่อึดนั่นเองนะเอาตรงพยายามอย่าโดนดาเมจเยอะไม่งั้นจะเจ็บหนักนั่นเองนะโอเคครับผมจะใช้เป็นหิมะถล่มนะเกมเนี้ยแน่นอนว่าหิมะถล่มเนี่ยก็มันจะเอามาคอมโบกับท่า2นั่นเองนะไปเฮ้ยปั๊บโดนมึงโดนเกือบครึ่งปั๊บนี่ไงปั๊บตายชิบหายแล้วเอามาโจมาเอาล่วงครับมาใช้พายุหิมะครับเอาดิปั๊บเรียบร้อยครับเฮดช็อตคิวไป2เมื่อกี้ลูคาริโอขึ้นมานะครับคุณผู้ชมถอยก่อนลูคาริโอขึ้นมาแล้วปั๊บไปอยู่หรือเปล่าไม่รู้แล้วกูเปิดก่อนเลยอ๋อมันโผล่แล้วเฮ้ยโอ้โหกูไม่รอดแน่นอนครับจังหวะนี้คือตัวผมมันไม่อึดไงโอ้พังเลยเชี่ยฝ่ายตรงข้ามเอาเรื่องนะป่าผมนี่อยู่ไหนวะทีมเรามีป่าปะเนี่ย
โอเคครับขึ้นมาเยอะเลยแล้วล่างไม่มีใครไปเดี๋ยวกูไปเองถึง9อ่ะเดี๋ยวผมเล่นล่างดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าผมถนัดล่างมากกว่าบนนะโอเคครับเวล9แล้วมาเรียกได้เลยว่าจังหวะนี้ผมน่าจะเจอใครก็ได้แล้วนะ1-1นะถ้าเป็น1-1อ่ะผมน่าจะเจอใครก็ได้ละโหทางสะดวกเฮ้ยจูไนเปอร์ครับมาดิถอยออกก่อนอย่ามันยิงโดน2-1ปั๊บเรียบร้อยครับชุดเดียวหายมึงมาดิโอ้โห2-1ไอ้2-1อ่ะคุณผู้ชมไม่รอดทันเปล่าวะโอ้โหไม่ทันชิปหายแม่งเอ้ยดาเมจเราไหวนะแต่ว่าเราไม่อึดเท่าไหร่โอเค2ตัวเหรอวันนี้เดี๋ยวกันให้มามึงจะไปไหนฮะไม่ได้กลับแน่นอนครับมึงมาแล้วไม่ได้กลับแน่นอนเอามาโจชุดใหญ่ใส่ผมว่ะแม่งกูแตกเลยเอาโซโลอาร์ครับจังหวะนี้ครับต้องตามเก็บอามาโจแล้วเฮ้ยมึงต้องเก็บแล้วมึงต้องเก็บมันได้แล้วโดนเก็บ2ชิบหายโอ้โหอามาโจมันตึงว่ะเฮ้ยแถมเพื่อนมาแล้วด้วยจังหวะนี้ใครริวมาเสริมครับเปิดอันตีเข้าไปแล้วว่าไงครับเจอกับลูคาริโอโอ้โหพวกมึงเจอกูบอกเลยล่วงแน่นอนครับล่วงไป1มาแป๊บนึงครับรอ3 วิรออีก2 วิเอาล่วงแน่นอนครับดักไว้จังหวะนี้เอาเสร็จไปเอาลีกตัวเอาเฮ้ยปั๊บฟิกเกอร์ก่อนแป๊บหนึ่งโอ้มาดิครับมาดิโอ้ยเดี๋ยวกูจะตายแทนนะตายโอเคครับถือว่าเรารอดนะได้อยู่นะไปเล่นล่างนี่แหละสบายสุดแล้วคุณผู้ชมจะเรียกว่า1-1ก็ไม่มีใครเอาเราลงอะโอเคครับเดี๋ยวมาตีเนียนดีกว่าเจอลูคาริโอโอ้ยปิงแดกมาแล้วกูกลับมาแล้วกูไม่แหลกแล้วมาดิโอ้โหโดนไปชุดหนึ่งเกือบเจ็บหนักอยู่นะลูคาริโอก็ลูคาริโอเหอะหมอนี่จะเข้าประชิดว่ะหมอเอามาโจมาปั๊บโดน2ไปดิจังหวะนี้ล่วงไป1ลูคาริโอโอ้โหชิปหายมันเปิดอันตีใส่กูโอ้โหมันแวะมานี้แล้วคุณผู้ชมแต่ว่าเพื่อนเราก็ได้อยู่นะรอบนี้ผมยังไม่ได้โยนห่วงเท่าไหร่เลยว่ะแม่งมีแต่คนดักทั้งนั้นแต่ไม่เป็นไรผมรอโยนทีหลังได้เราต้องรีบขึ้นเวล13แล้วเนี่ยโอเคต้องรีบฟาร์มหน่อยเพราะว่าไม่มีอันติเลยแต่ว่า2สกิลของเราก็โอเคอยู่นะโอเคครับมีเกงก้าอยู่เปิดใส่แม่งเลยเฮ้ยมึงตีเวอร์กันไปวะเฮ้ยมันได้อันติไปแล้วเฮ้ยมันได้เลคอซ่าไปแล้วเอาดิไม่ให้มาเอาดิโอ้โห
โอ้โหแม่งเอ้ยแพ้เลยแล้วอีกคนหนึ่งทีมผมอยู่ไหนวะเนี่ยจบละเฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยยังได้อยู่ปั๊บชุดเดียวหายไซโยนาระไอ้หนุ่มอ้อมยาอู้ชิบหายครับเกือบตายคุณผู้ชมเท่านี้ก็พอแล้วแหละเราไปหากันบ้านดีกว่ามาน่าจะชนะแล้วแหละดูจากสภาพแล้วดูกันให้เรียกได้เลยว่าไม่มีใครเข้าได้แน่นอนถ้าผมกันอะโอเคน่าจะชนะนะจากที่ดูเนี่ยเพราะว่าเราก็โยนมาเยอะอยู่โอ้ ชนะแต้มหนึ่งโอ้ยังตึงเฮ้ยฮัลโหลชนะไปแต้มหนึ่งครับผมโอ้โหแต้มเดียวจริงๆเนี่ยโอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะผมหย่อนไป118เลยนะแล้วคิวไป10ตัวนะช่วยไป5ด้วยถือว่าทำได้ดีเลยนะแต่ว่าคนที่ได้ MVP เนี่ยจะเป็นคาเมกนั่นเองนะคนที่2ก็จะเป็นพูกูลินนั่นเองนะเพราะว่าเขาทำได้ดีกว่าผมนั่นเองนะอ่ะขึ้น Expert 3แล้วผมตาบนี่ Expert 3ครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมมาดูทางด้านดาเมจก่อนดีกว่านะก่อนจะปิดคลิปผมทำไปเท่าไหร่วะผมว่าดาเมจผมเนี่ยจัดจ้านมากเลยนะเรียกได้เลยว่าทำไปทั้งสิ้น 24% นะเกือบเท่ากับโซลาร์คเลยนะส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคนที่ทำเยอะกว่าเนี่ยน่าจะเป็นอามาโจคนเดียวนั่นเองนะไม่ดิอามาโจกับพิกาชูนั่นเองนะส่วนทางด้านปริมาณการฟื้นฟูเนี่ยผมแทบไม่ได้กลับบ้านเลยนะ2%โอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับโปเกมอนอยู่ไหนนั่นเองนะครับผมไป